สวัสดีครับเอ๋เป็นเชียงชาแนลครับผมพาเฮ็ดพาเล่นพากินมาเที่ยวครับฟาร์มเกษตรเลี้ยงแกะที่ประเทศอิสราเอลครับตอนนี้ทำโอทีกะสองครับกำลังไล่แกะขึ้นไปรีดนมครับผมมารับชมรับฟังครับนี่ครับหูแกะเราฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าชอบคลิปนี้ไลค์นี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ๋เป็นเชียงชาแนลครับพาเฮ็ดพาเล่นพากินมาเที่ยวฟาร์มเกษตรเลี้ยงสัตว์ครับที่ประเทศอิสราเอลครับตอนนี้กำลังทำงานรีดนมแกะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ